Cinetally วันนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง Doctor Sleep ไม่ต้องทำการบ้านมาก่อนดูเลยนะคะสำหรับหนังเรื่องนี้สามารถไปดูได้แบบไม่ต้องไปดู The Shining มาก่อนได้คือเบสเนี่ยไม่ได้ดู The Shining มาก่อนนะแต่พอมีความรู้เกี่ยวกับ The Shining อยู่บ้างคือแต่ยังไงเราก็แนะนำว่าให้ไปดูมาก่อนก็ดีเนาะเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นภาคต่อของ The Shining อีกทีนึงเพราะงั้นอะไรหลายๆอย่างของหนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีความเชื่อมโยงกันอย่างชัดเจนเลยบรรยากาศในเรื่องนะก็ทำให้เราหวาดระแวงว่าเฮ้ยจะมีอะไรออกมาเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้แต่รับรองเลยว่าไม่ได้มีฉากจัมป์สแกร์ที่แบบโอ้ my god ทำไมไม่เตือนก่อนวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเพราะงั้นคนที่กลัวผีเนี่ยสามารถไปดูได้เพราะผีไม่ได้ออกมาเยอะแต่มานะคนที่ควรไปดูอีกก็คือเป็นพวกที่อาจจะสงสัยว่าเฮ้ย The Shining มันป๊อปขนาดนี้ได้ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดนเอาไปเป็น reference อยู่หลายๆที่ในแบบหนังหลายๆเรื่องการ์ตูนหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยได้ยังไงอะไรเงี้ยมันแบบเจ๋งตรงไหนอะไรเงี้ยคือก็ควรจะไปดูเรื่องนี้เพราะว่าเราคิดว่าคนที่ดูเรื่องนี้แทนเนี่ยเพราะว่า The Shining มันอาจจะแบบหลอนกว่าและน่ากลัวกว่านะคือทั้งเรื่องของ Doctor Sleep นะก็จะแบ่งออกเป็น2ความรู้สึกเลยก็จะมีความแบบเป็นหนังผีไปเลยนะกับเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่แบบมีพลังวิเศษอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลเนาะว่าแบบโอเคถ้ามีพลังวิเศษในการที่จะแบบมีสัมผัสที่6เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอะไรอย่างงี้เพราะเรื่อง Doctor Sleep เนี่ยจะเจาะลึกลงไปในเรื่องของชะตากรรมของผู้มีพรสวรรค์ในสัมผัสที่6จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัมผัสพิเศษหรือ The Shining นั่นเองสิ่งสำคัญเลยนะที่จะต้องทำก่อนที่จะไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือการเข้าห้องน้ำเพราะหนังเรื่องนี้มีความยาว2 ชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียวที่ต้องเวลานานขนาดนี้เนี่ยเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องสร้างองค์ประกอบใหม่ของหนังเรื่องใหม่เนาะเพื่อเชื่อมโยงกับภาคก่อนก็คือ The Shining นั่นเองสิ่งที่ทำให้ Doctor Sleep เนี่ยน่าไปดูมากกว่าเดิมเนี่ยก็คือผู้กำกับที่มารับช่วงต่อเลยเพราะเขาคือไมค์ ฟาเนแกนผู้ซึ่งเคยกำกับซีรีส์เรื่อง The Haunting of Hill House นั่นเองซึ่งสตีเฟน คิงนะนักเขียนเรื่องสยองขวัญหลายๆเรื่องเนี่ยรวมถึงเรื่อง The Shining แล้วก็ Doctor Sleep ด้วยเนี่ยออกมาให้คำชมกับซีรีส์นี้ด้วยนะว่าโอเคเป็น The Work of Genius จริงๆมันก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยนะที่โอเคสตีเฟน คิงเนี่ยเขาจะออกตัวที่จะมาเป็นผู้ให้คำปรึกษาบทให้กับ Doctor Sleep เอาเป็นว่ารวมๆเลยนะเราว่ามันก็เพลินดีไม่ถ้าไม่มีใครมีปัญหากับเรื่องเวลาหรือความยืดยาวของหนังเนี่ยคือมันก็เพลินและโอเคก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้แบบโอ้โหน่ากลัวขนาดนั้นก็หมดไปแล้วนะกับช่วง no spoil ต่อมาเราก็จะมาเข้าสู่ช่วงเนื้อหนังกันก็ขออัญเชิญพี่คิวคุณรวยมาพูดเนื้อหนังกันค่ะโอเคสวัสดีครับโอเคก็ขอเตือนไว้ก่อนว่าตรงนี้เหมาะกับคนที่ไปดูมาแล้วเนาะไม่เหมาะกับคนที่ยังไปดูคือเหมือนกับเรามาถกกันดีกว่าแบบว่าตอนไปดูมาแล้วมีประเด็นอะไรบ้างมีอะไรอย่างงี้เรื่องแรกทำไมหนังมันนานขนาดนั้นวะใช่ไหมคิดเหมือนกันไหมก็คิดนะแต่ว่าเราก็ว่าแบบเพราะมันเป็นแบบเหมือนเรื่องมัน two in one บ้าคือก็เหมือนกับพูดเรื่องใหม่แล้วก็ต้องซ้ำเรื่องเก่าด้วยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะและอย่างนึงก็คือเสียเวลาการเดินทางของตัวละครเยอะมากในเรื่องใช่เพราะว่าตัวละครเนี่ยสปอยไปก็คือมันแบบต้องขับรถไปไกลมากไปนู่นไปนี่เยอะมากคือที่แต่ละที่ที่มันเกิดเหตุการณ์สำคัญเนี่ยมันอยู่คนละที่กันอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องใช้เวลาอยู่บนรถเนี่ยเยอะซะส่วนใหญ่แล้วอย่างที่เบสบอกตอนแรกว่าแบบสำหรับคนที่ไม่เคยดู The Shining มาก่อนเนี่ยการที่แบบจะทำให้มันมี2เรื่องในหนึ่งมันต้องใช้เวลาในการ develop เรื่องและทำให้คนเข้าใจด้วยใช่ไหมมันก็เลยงานแล้วก็คิดว่าอีกอย่างนึงคือแบบตอนที่มันโชว์พลังอ่ะคือแบบไอ้พวกที่เป็นตัวละครนั้นอยู่ในกลุ่มชื่ออะไรนะ The Knot พวก The Knot อ่ะคือเวลามันตัวผู้หญิงอ่ะที่เป็นตัวหัวหน้าเวลามันถอดจิตคือมันใช้เวลานานมากแบบจะข้ามฟากไปนู่นไปนี่แบบมันใช้เวลาในการโชว์พลังเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นแบบตัวอะไรตัวโชว์ของเขาอ่ะมันบิวอัพอารมณ์ไงว่านี่มันเจ๋งจริงนะเว้ยมันอย่างนี้ได้มันอย่างนั้นได้อะไรอย่างงี้ถ้าดูเพลินก็มันก็เพลินนั่นแหละแต่ว่าแบบมันทำให้นึกถึงแบบตอนไปดูอิดอ่ะปวดฉี่มากก็คือถ้าดูเรื่องเนี้ยก็ไปเข้าห้องน้ำก่อนละกันมันนานมากจริงโอเคแล้วก็หวังว่าคนที่ยังไม่ได้ไปดูเขาจะมาไม่ถึงตรงนี้ของวิดีโอตรงนี้พูดเรื่อง Overlook ละกัน Overlook Hotel คือก่อนหน้านี้คือในเรื่อง Doctor Sleep เนี่ยมันก็ไม่ได้ปูมาใช่ป่ะว่า
overlook คืออะไร เพราะถ้าคนไม่เคยดูแบบ The Shining หรือไม่มีแบบ reference อะไรมาก่อนเลยใช่ปะคือฉากเปิดตัวมันก็คือเข้าใจแหละว่าเป็น overlook นะแต่ว่าเราก็ยังไม่คิดว่าแล้วยังไงต่อพระเอกเจออะไรอะไรเงี้ยมันไม่ชัดเจนอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือเหมือนเขามีความหลังอะไรกับ overlook หรือเปล่าเราจะเห็นการเชื่อมโยงนี้ในการตัดสินใจของเขาที่จะแก้ปัญหาเพราะว่าเขายิงปัญหาไปที่การแก้ปัญหาไปที่ overlook hotel เลยอะไรเงี้ยมันทำให้เราคิดว่ามันเขาอาจจะมีแบบความหลังกับ overlook hotel หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่เพราะเราแบบว่าก็สงสัยว่าเฮ้ยเป็นที่ที่แบบไม่อยากไปมาทั้งชีวิตไม่ใช่หรอทำไมถึงไปเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหานี้อะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นแบบเป็นวิธีที่ฉลาดเนาะในการที่จะโอเคเอาแบบศัตรูมาเจอศัตรูกันอะไรเงี้ยเพื่อให้มันกินกันอะไรอย่างนี้แล้วเรื่องพอเราพูดถึงเรื่อง overlook เนี่ยเราสามารถโยงไปถึงเรื่องของแบบไททอลของหนังชื่อหนังอะ Doctor Sleep อะคือจริงๆแล้วเอาจริงเราแอบคิดมาว่ามันเป็นเรื่องของใครกันแน่เพราะว่าจริงๆแล้วโฟกัสของเขาก็คือแดนนี่ใช่ไหมตัวชื่อแดนหรือแดนนี่เป็นตัวเอกของเรื่องใช่ไหมแล้วก็มีเด็กอีกคนหนึ่งที่แบบมีพลังพิเศษเยอะมากแล้วทีนี้คือเหมือนกับว่าโกสุดท้ายก็คือไปแบบทำลายโอเวอร์ลุคอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่านี่คือจุดหมายสำคัญของหนังเรื่องนี้หรือเปล่าก็เลยคิดว่าด็อกเตอร์สลีปเนี่ยหมายถึงอะไรแล้วก็มีประเด็นหนึ่งก็คือแบบคนไข้ที่แดนไปเฝ้าตอนที่เขาทำงานที่เขาย้ายเมืองมาทำงานเขาแบบให้แดนเนี่ยเป็นแบบด็อกเตอร์เลยนะทั้งจริงๆแล้วเขาไม่ใช่เขาเป็นแค่อะไรนะบุรุษพยาบาลคิดว่าไงเรื่องนี้ก็เราคิดว่าแบบเหมือนเขาค่อนข้างแบบเป็นเอ็กซ์เพิร์ทป่ะในเรื่องของการตายของคนอะไรเงี้ยเหมือนกับก็ยิ่งมีสัมผัสด้วยแล้วก็ยิ่งแบบประสบมาตั้งแต่ตอนแม่ตัวเองตายอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างแบบเป็นอะไรที่ส่งผลกับเขาเนาะก็ทำให้เขารู้ว่าโอเคใครจะไปเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็การที่เขียนว่าด็อกเตอร์สลีปเนี่ยเราว่าแบบมันก็ชัดเจนว่าพูดถึงแดนนะเพราะว่าเขารีเฟอร์คำว่า sleep ในการตายก็คือเขาเชื่อมโยงกันว่าเขาบอกคนไข้ว่าแบบเฮ้ยมันก็คือการแบบหลับไปเฉยๆไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญเลยเนาะของเรื่องนี้ก็คือเรื่องคำว่า shining shining เป็นประเด็นแบบยังกลับมาวนเวียนอยู่นะในแบบคำนี้เนาะเราไม่รู้ว่าภาษาไทยคือเราไปดูภาคภาษาอังกฤษใช่ป่ะแต่ภาษาไทยเนี่ยอาจจะเขียนว่าแบบพลังวิเศษเลยป่ะพลังวิเศษแต่ว่าศัพท์เขาเขียนว่าอะไรนะคำศัพท์มันก็แปลว่าแบบเปล่งประกายนั่นแหละคือมันใช้คำว่า shining เพื่อไปแบบนิยามแบบความสามารถพิเศษของแต่ละคนในเรื่องอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีจุดประเด็นอยู่2จุดว่าแบบโอเคพรสวรรค์พิเศษนี้เนี่ยควรจะเก็บไว้ในที่ลับตาแบบแดนนี่หรือว่าควรจะแบบเปิดออกมาแบบตัวนางเอกที่เป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าในหนังเนี่ยมันจะมีตอนที่แบบว่าผู้หญิงชื่ออะไรนะแอบราใช่แอบราเนี่ยพยายามจะติดต่อกับแดนนี่แล้วก็ไปหาเขาจนเจอนี่แหละแล้วแดนนี่ก็ทิ้งท้ายไว้ว่าเฮ้ยควรจะแบบหายนะอย่าไปหลบซ่อนซะอย่าไปแบบว่าทำให้คนพวกนั้นน่ะพวก The North รู้ว่าแบบเฮ้ยเธอมีตัวตนอยู่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วหลังจากทุกอย่างจบแล้วเรื่องจบแล้วอะไรเงี้ยเขาก็มาบอกว่าชายไปเถอะก็คืออย่าไปเก็บไว้เป็นประกายไปเลยทำให้เขารู้ไปเลยว่าเราแบบมีพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเข้มแข็งกับสิ่งที่ตัวเองมีอะไรใช่แต่ว่าพอเรามาคิดแล้วมันก็แบบค่อนข้างที่จะรีเลทกับสังคมนิดนึงเนาะอย่างเช่นสมมติว่าเราเอาเขาได้อย่างเช่นจัสตินบีเบอร์เงี้ยเขาแบบค่อนข้างเป็น Shining นะแต่ว่าไม่ใช่ Shining ที่แบบโอเคเห็นผีอะไรเงี้ยแต่ว่าคือชายจากการแบบเป็น YouTube Star ร้องเพลงแล้วก็มีคนไปเจอตัวเขาแล้วหลังจากนั้นก็คือยังไงเขาก็โตมาในขณะที่แบบเขามีชื่อเสียงแต่ในขณะเดียวกันคือตอนที่เขาชายอยู่ร้องเพลงอะไรเงี้ยก็มีสังคมแบบไปทำร้ายเขาเช่นอาจจะโดนแบบทำร้ายทางคำพูดหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะงั้นตอนโตเขาก็เลยจะแบบว่ารู้สึกว่าไม่น่าเลยไม่น่าชายเลย อะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบค่อนข้างแบบเกี่ยวกันเนาะว่าโอเคชายแล้วแบบโดนคนเฮิร์ตยังไงอะไรเงี้ยคือมันมีทั้งข้อดีแล้วข้อเสียเพราะว่าแบบอย่างที่พ่อของแ
แดนนี่พูดตอนฉากที่แบบมาเจอกันอีกทีนึงที่โอเวอร์ลูตอนด็อกเตอร์สลีปเนาะก็พูดแบบประมาณว่าโอเคเขาเหมือนโดนแบบคนเนี่ยแหละแบบคำพูดคนอะกัดกินเขาให้เขารู้สึกแบบโอเคเขามันแบบด้อยค่าอะไรเงี้ยมันไม่ดีเองอะไรเงี้ยคือมันก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยหรือว่าสงสัยในตัวเองอะแล้วก็กลับทำให้แบบทุกอย่างมันแย่ลงอะไรเงี้ยใช่แล้วเขาแก้ปัญหาด้วยอะไรนะเขาก็แก้ปัญหาด้วยการกินเหล้านั่นเอง ก็ตามสเต็ปเหมือนคนเราทั่วไปจนเครียดกินเหล้าอะไรอย่างงี้ไหนลองอธิบายหน่อยสิว่าแบบทำไมมันมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับการกินเหล้าอะไรอย่างงี้หน่อยคือการกินเหล้าเนี่ยพ่อของแดนนี่ก็คือพูดไปอยู่แล้วนะว่าโอเคมันก็สมองคนเราหรือแบบความคิดเราเนี่ยมันก็เหมือนกับแบ็กบอร์ดอะไรอย่างนี้แหละคือเวลาคนพูดอะไรมาแบบพูดใส่หูมานู่นนี่นั่นแบบพูดไม่ดีอะไรเงี้ยการเขียนลงกระดานใช่ไหมใช่เป็นแบบสีขาวๆลงกระดานเนาะว่าแบบวุ่นวายอ่ะเอาง่ายๆคือมันก็เหมือนแบบใครก็ได้ไปเขียนด่าอะไรเงี้ยแต่ว่าการกินเหล้าเนี่ยมันคือแบบเหมือนกับเป็นแปรงลบกระดานเว้ยที่แบบสามารถแบบเคลียร์สมองได้อะไรเงี้ยทำให้ลืมได้แต่ว่าคือมันจะได้แค่สักพักเท่านั้นถูกไหมก็เหมือนกับเรากินเหล้าตอนอกหักอ่ะคือตอนเมามันก็สนุกลืมทุกอย่างตื่นมาก็เหมือนเดิมปวดหัวก็เหมือนมีคนมาเขียนกระดานดำใหม่อะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับคนที่ไปดูมาแล้วก็น่าจะมีประเด็นนี้แหละที่แบบคิดว่าน่าลองคุยกันหน่อยเป็นยังไงส่วนใครที่แบบไปดูมาแล้วอยากจะพูดคุยอะไรกันนี้นะก็ลืมคอมเมนต์มาได้เลยคอมเมนต์ไว้แล้วก็มาแชร์กันว่าแบบแต่ละคนคิดยังไงบ้างอาจจะมีประเด็นที่แบบว่ามันน่าสนใจแต่เราอาจจะข้ามไปก็ลองคอมเมนต์บอกเรานิดนึงว่าเป็นยังไงเนาะค่ะสำหรับวันนี้ Cinetory ก็ลาไปก่อนเนาะอย่าลืมกด Subscribe นะคะเพื่อติดตาม EP ต่อไปของพวกเราได้วันนี้ก็ขอบคุณพี่คิวคุณรวยมากค่ะที่มาจอยกันนะในช่วงเนื้อหนังของ Cinetory วันนี้ได้เลยขอบคุณมากลากันไปก่อนสวัสดีค่ะเจอกันสวัสดีครับ